ลิฟซีนที่คุณไม่เคยสัมผัสแน่นอนและแล้วทั้งคู่ก็ครองรักกันอย่างมีความสุขประโยคนี้อาจใช้ไม่ได้กับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์พบกันในเปิดโลกสารคดีไทยทีวีวันพฤหัสบดี 10 นาฬิกาแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตคู่พิสดารและซับซ้อนกว่าที่คุณคิดเปิดโลกทั้งใบในบ้านคุณ